สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บีโป้กัมมี่บีโป้กัมมี่เขียวสนุกเขียวอร่อยแคนซัลทุกเรื่องยากด้วยแคนนอนปรินเตอร์มาม่าโอเคหม่าล่าเนื้อและเห็ดทรัฟเฟิลสุดขั้วความอร่อยลองเลยแม่แม่ครับเก่งมากครับลูกป้าก็เคยตัวเท่าหนูนี่แหละตอนนั้นเราก็หลงกันเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วล่ะสูงหล่อเชียวแม่กูนมานี่ลูกขอบคุณนะคะขอบคุณคุณน้าขอบคุณครับเป็นไรค่ะหายไปไหนมาแม่บอกให้รอตรงนี้ไงลูกวีเหรอลูกวีเหรอนานในวันจะหาแม่จ้ะลูกแม่จริงจริงด้วยตัวจริงหล่อกว่าในรูปอีกนะลูกแม่ก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับวีมองเห็นหน้าแม่แล้วลูกไหนไม่ลินบอกว่าวีมองไม่มองเห็นครับมองเห็นแล้วแม่มองเห็นแล้วแม่มองเห็นหมดแล้วผมเห็นว่าแม่มองผมผมเห็นว่าแม่รู้สึกยังไงผมเห็นว่าแม่เป็นห่วงมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วแม่มองเห็นหมดแล้วโอ้วีลูกแม่โอ้วีลูกแม่อย่าโกรธแม่นะผมไม่โกรธแม่หรอกมิลินเหรอเธอหน้าตาน่ารักจังเลยอะช่วยทำให้ฉันมองเห็นได้ไหมรักแท้กับเธอใช่ไหมพัน
คุณกลับมาจำได้แล้วเหรอคะวันนี้ฉันหายไปนานมากไหมคะนานค่ะนานมากเรารีบไปคุยกันเถอะนะคะมีหลายเรื่องที่ควรจะต้องรีบคุยกันเอกสารยินยอมให้คุณวีกิตดูแลรีบเซ็นตอนนี้ก่อนค่ะแม่ไม่ต้องห่วงนะครับยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้ครับวีจะพาแม่กลับบ้านกลับไปรักษานะครับแม่จะอยู่ที่บ้านกับวีอย่างปลอดภัยจะไม่มีใครมายุ่งกับแม่อีกแม่สามารถใช้ชีวิตแบบสบายใจได้เลยนะครับวีแน่ใจนะลูกจริงๆแม่ก็อยู่ที่นี่ได้จะไม่แยกจากกันอีกแล้วครับแม่ไม่ว่าแม่จะจำวีได้หรือลืมวีไปวีก็จะดูแลแม่นะครับมิลินก็จะอยู่ข้างวีเหมือนกันนะครับพวกเราสองคนจะดูแลแม่นะครับงั้นน้าฝากวีแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะได้ค่ะคุณน้าเดี๋ยวขอให้คุณหมอตรวจหน่อยนะคะช่วงที่ยังจำอะไรได้แบบนี้จะได้ซักถามอาการกันได้เดี๋ยวฉันไปตามหมอให้นะคะวีขอถ่ายรูปกับแม่ไว้นะครับวันไหนที่แม่ลืมวีวีจะเอารูปนี้ให้ดูนะครับมิลินมาสิลูกมามาถ่ายด้วยกันเฮ้ยเธออย่าปุบปับหันมาแบบนี้ดิฉันยังไม่ชินนะเอาทำไมคุณไม่บอกก่อนล่ะคะนี่ฉันหน้าตาดูไม่ได้ขนาดนั้นเหรอคะไม่ใช่ซะหน่อยมันโอเคก็โอเคนะมันก็ดูน่ารักดีอะแต่มันน่ารักจนฉันตกใจเท่านั้นเองน่ารักจนตกใจนี่มันยังไงหรอคะทำให้ฉันใจเต้นไปด้วยสิงั้นคุณต้องฝึกแล้วค่ะเธอนี่เครื่องหน้าน้อยเป็นพิซซ่าหน้าโรงเรียนเลยนะเดี๋ยวนะถ้าเธอหน้าตาน่ารักขนาดเนี้ยแล้วฉันน่ะจะหน้าตาน่ารักขนาดไหนแป๊บนึงฉันขอไปส่องกระจกอีกรอบให้ชัดๆหน่อยผู้ถือหุ้นใหญ่คนใหม่ของเรานะครับคุณธัญญาฉันอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนชานนท์แบบ 100% เอาพวกมันให้เละเลย